สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะมื้อนี้จะพากันไปเที่ยวเป็นเขตของบายันค่ะบายันกับกับอีหยังเนาะวัดแกลนสบายันมิด Hessen und Baden-Württemberg. บ้าน Baden-Württemberg. บาเดนว u ร์เดนแบกกับเว้าได้ครั้งเดียวค่ะ มันเว้ายากไปมือเดียวค่ะไปแจมน้องไส้เพิ่นน้องไส้มาจากฮัมบวร์กเขามาเที่ยวกัน2-3 มือเขาก็ไปแจมน้ำมือนึงซึ่งเขาก็จะมาทุกปีนะคะไปค่ะว่าเขาจะสวยงามแค่ไหนตอนนี้ฝนตกนะคะฝนตกแล้วก็หนาวตัวเล็กนอนหลับค่ะรับค่ะรับเพลินๆถ้าจอดรถเนี่ยถ้าจอดรถตื่น ถ้าจอดรถจะตื่นน้ำไม่ชัด Yeah, I have microphone and Ja, und jetzt my sind wir camera im can. Auto. Wir fahren hier durch den hessischen Odenwald Durch Hessen. und den Odenwald, ne? Odenwald. Wald und Berge und so. เขากำลังขับผ่านภูเขาที่เป็นโอเดนแบกเป็นภูเขาค่ะ Leider regnet es heute. เป็นป่าเนี่ย Kein Sonnenschein. รอบๆเนี่ยค่ะรอบๆนี่จะเป็นป่าเนี่ยทั้งไตนี่เป็นเหวค่ะทั้งซ้ายมือเป็นเหวทั้งขวามือเป็นภูเขานี่ค่ะทางขวามือจะเป็นภูเขา Berg ist ober und dann linken Seite ist Die linke Seite ist das Tal. ใช่ Rechts Bin Seite Hew. ist jetzt der Berg mit Wald und links ist das Tal mit ตอน Wald. นี้เขากำลังไต่เขาอยู่ค่ะขับจากเฮดเซนบ้านเขาอยู่เฮดเซนดูนะภูเขาสวยมากเลย สวยจังเลยนะตัวเล็กหลับ สวยนะเมืองเขาอยู่ตรงหุบเขาเมืองเขาอยู่ตามตีนเขาตามหุบเขาเชิญชัด Ja. สวยค่ะ Das ist der wilde Odenwald. สวยอ๋อโอ้จะตื่นมาเนาะหืมตื่นไม่ตื่น ปรากฏว่าบ่ได้ออกไปเที่ยวค่ะฝนตกอย่างเดียว ตอนนี้กลับบ้านแล้วค่ะ กลับบ้านมือว่านนี่ตอนเย็นนะคะ ไปแค่มือเดียวค่ะ ไปกลับบ่ได้ไปเที่ยวตามที่ต้องการเลย เบิ่งคนกำลังเล่นอยู่คนเดียว ตดปูดอันน่ะหนูทั้งตดทั้งเลิกออกตอนเช้านะคะ มีความสุขดินต้องแดงแล้วก็คุยกับตัวเองนะคุยน้องแง่งอยู่ คนเดียวมึงดูไอ้เฟลิก happy morning อ้ายบ่เคยเห็นลูกเป็นแบบนี้โดนแบบอยู่จังสี่หลายนาทีแล้วนะคะตั้งแต่เขาได้3 อาทิตย์4 อาทิตย์ขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะเขาจะคุยกับตัวเองเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยได้นานขึ้นเรื่อยๆ
ตอนนี้เข้าสัปดาห์ที่6เข้าสัปดาห์ที่7ค่ะนะลูกสนุกไหมลูกอ้ายสนุกไหมลูกดูแก้มสิลูกว้าออกแก้มมาเลยนึกว่าลูกจะป่วยนะคะเพราะว่าเพิ่นหิวตากฝนหิวกระตาตากฝนหิวลูกตากฝนไหนดูสิมีน้ำมูกไหลไหมบ่ซึมขนาดนี้แสดงว่าบ่มีไข้หรอกเนาะคือลูกเขาบ่ซึมฝนตกเบิดมือบ่ได้เที่ยวเลยข้างนอกมื้อวานก็เฮ็ดกิจกรรมเฮ็ดกับข้าวกินกันเฮ้ยมีความสุขจังเลยลูกนะมีความสุขจังเลยค่ะเหรอแล้วยิ้มหวานให้คุณยายด้วยเด้อให้คุณยายที่ไทยทุกคนเลยเบิ่งดูเบิ่งกล้องให้คุณยายที่ไทยทุกคนใครอยู่ในกล้องเอ่ยเอ้ยเฟลิกทำไมหนูอารมณ์ดีอย่างนี้ล่ะลูกแม่ลืมไปเลยว่าจะพูดอะไรลืมไป ลูกเป็นยังอารมณ์ดีขนาดนี้เนาะลูกทูนหัวของแม่เย้มีความสุขสดชื่นจังเลยลูก แม่ลืมไปเลยจะพูดอะไรพรุ่งนี้หนูครบ7 สัปดาห์ค่ะนะวันอังคารหนูครบ7 สัปดาห์นะได้เดือนกว่าแล้วอย่าอ้าวเห็นแม่แล้วหิวแล้วนี่หิวแล้วเล่นไปเล่นมาหมดพลังงานหิวดิ้งดิ้งมองกล้องใครเอ่ยสวัสดีคุณยายครับบายบายสวัสดีคุณยายได้ค่ะเฮ็ดรีดผ่าต่อค่ะนี่ชุดหมู่บ้านนี่ค่ะที่ตากฝนเพิ่นก็เอาลูกใส่ในชุดนี้แล้วก็เอาใส่ในกระตาแล้วก็หิ้วลูกขึ้นบ้านลงบ้านนะคะฝนก็ตกใส่หน้าลูกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะโอ้ยถ้าเป็นเมืองไทยเฮาบ่เป็นแบบนี้เนาะก็จะออกไปไสมาไสต้องหาห่มกังแดดหาห่มกังฝนอันนี้แบบสบายๆเลยค่ะฝนตกป๊อแป๊ะใส่หน้าลูกก็ฟุดฟัดหน่อยนึงอะค่ะแต่บ่ถึงกับซึมเศร้าแสดงว่าคือลูกบ่ซึมเนาะแสดงว่าเขาบ่มีไข้บ่มีหยังก็น่าจะมีน้ำมูกธรรมดาฟุดฟัดเหมือนที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยค่ะย่านลูกเป็นไข้การดูแลลูกก็แตกต่างกันเนาะถ้าเฮาเถียงกันเฮาก็จะทะเลาะกันเปล่าๆค่ะก็เลยตามใจเขาเพราะว่าเขาเกิดอยู่นี่แล้วมาเฮ็ดงานบ้านต่อค่ะตอนเช้ารีดผ้าลาพุ่นน่ะโอ้ยนั่นมีไอด้วยโอ้มีไอมีจามจะเป็นไข้บ่เนาะที่นี่หวังว่าจะบ่มีไข้เนาะเมื่อวานนี่ก็เฮ็ดกิจกรรมกันในบ้านค่ะเพราะว่าออกไปไสบ่ได้ฝนจะตกนะคะช่วงนี้เยอรมันฝนตกข้างนอกชุ่มฉ่ำไปหมด Gestern hat geregnet ลูกรักเดี๋ยวแม่รีดผ้าเสร็จแล้วเราออกไปข้างนอกสวัสดีค่ะโอ้ยเล่นได้โดนขึ้นสวัสดีค่ะสวัสดีครับก่อนยังไม่ได้ออกจากชุดนอนเลยชุดนอนไปเปลี่ยนแพมเพิร์สเสียงดังโอ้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 อันน่ะไปสวัสดีครับชูสบายบาย
สัมภาษณ์ก่อน ฮัลโหลเฟลิก พูดอะไรหน่อยลูก เฟลิกจะพูดว่าจะเกี่ยวกับหยัง เพิ่งเกิดมาบ่มีหยังว่าสัมภาษณ์